จารย์ณรงค์กราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพทุกรูปเรียนคณะวิทยากรคณะคุณครูที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนดิฉันชื่อเด็กหญิงพัฒนาพรการสมศิลป์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6ออกมานำเสนอผลงานเรื่องการตั้งตนไว้ชอบอัตตสัมมาปณิธิคือการตั้งตนไว้ชอบหมายถึงการตั้งใจวางแนวทางชีวิตของตนเองให้ดีให้ถูกตามหลักธรรมคำสอนให้เหมาะสมเป็นคนดีมีวินัยใส่ใจสังคมเพื่อความเจริญก้าวหน้ามีความตั้งใจในทางที่ถูกต้องตั้งเป้าหมายชีวิตที่มั่นคงซื่อตรงต่อตนเองการตั้งใจเป็นคนดีตั้งใจดี